ธรรมะนะเรียนเราต้องปฏิบัติที่เรามาฟังครูบาอาจารย์หรือกระทั่งเราเรียนปริยัติอะไรพวกนี้นะเพื่อให้รู้วิธีปฏิบัติไม่ใช่เรียนแค่เพื่อให้สอบได้ธรรมะก็มีทั้งในส่วนที่เป็นจริยธรรมแล้วก็ในส่วนที่จะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์อย่างในส่วนของจริยธรรมไม่ได้ท่องเอาไว้สอบอยู่ในส่วนใหญ่อยู่ในหนังสือนวโกวาทแต่ต้องเอาไปทำอย่างเราอยู่ในองค์กรทำไงจะอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยก็มีธรรมะที่จะอยู่รวมกลุ่มกันธรรมะทำยังไงจะเกิดความสามัคคีกันก็มีธรรมะมีเยอะแยะหน้าที่ของเราต่อพ่อแม่ต่อครอบครัวต่อเพื่อนต่อลูกน้องอะไรอันนี้ก็มีหมดธรรมะเหล่านี้ถ้าลำพังท่องไปนะไม่ได้เอาไปปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่อย่างเก่งก็แค่ว่าเอาไปสอบธรรมศึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็ลืมเพราะฉะนั้นธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งหมดนะเป็นไปเพื่อการปฏิบัติทั้งสิ้นจะอยู่กับโลกก็มีธรรมะสำหรับการอยู่กับโลกจะออกจากโลกเข้าสู่ทางด้านโลกุตระก็มีธรรมะสำหรับจะไปสู่โลกุตระนั่นเป็นเรื่องที่ต้องทำเมื่อก่อนพ่อเจอครูบาอาจารย์องค์หนึ่งชื่อหลวงปู่มหาเขียนเจ้าคุณอริยะเวทีอยู่วัดรังสีปาริวันที่กาฬสินธุ์เคยไปกราบท่านทีหนึ่งก็ได้ยินประวัติว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเป็นน้องแท้ๆของอาจารย์มหาปิ่นก็เลยอยากฟังธรรมะขึ้นไปหาท่านท่านเล่าให้ฟังว่าท่านลองท่องพระไตรปิฎกนะองค์นี้ได้ปริญญา9นะทีแรกท่านอาจารย์มั่นให้ชวนไปปฏิบัติไม่เอาอยากเรียนปริยัติก่อนคืออยากรู้ให้หมดทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอยากรู้ให้หมดเลยให้ท่านก็ไปเรียนปริยัติได้เป็นปริญญา9ได้เป็นเจ้าคุณได้เป็นเจ้าวาดวัดหลวงพอเรียนจบอาจารย์มหาปิ่นก็มาตามบอกว่าเคยสัญญาว่าเรียนปริยัติจบแล้วจะออกปฏิบัติท่านก็ทิ้งทุกอย่างเลยนะออกปฏิบัติจริงๆเพราะฉะนั้นท่านจะเชี่ยวชาญทั้งปริยัติและปฏิบัติตอนที่หลวงพ่อไปกราบท่านนะท่านบอกท่านสงสัยอยู่ข้อหนึ่งว่าพระนนท์นะทรงจำธรรมะคือพระสุตตันตปิฎกได้ทั้งหมดนะจริงหรือนะสงสัยข้อนี้มันน่าสงสัยนะมันเยอะมากเลยท่านก็พิสูจน์ว่าพระนนท์จะจำได้จริงหรือด้วยการท่องพระไตรปิฎกไม่ท่องเฉพาะพระสูตรนะท่องหมดเลยพระวินัยปิฎก สุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกตอนที่หลวงพ่อไปเจอท่านนะท่านก็เล่าให้ฟังท่านท่องได้หลาย10 เล่มแล้วได้เกินครึ่งแล้วจำนวนไม่ได้นะตัวเลขท่านก็สรุปอย่างหนึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะเป็นไปเพื่อการปฏิบัติทั้งสิ้น
จะอยู่กับโลกก็มีธรรมะภาคปฏิบัติที่จะต้องทำเพื่อเราจะได้อยู่กับโลกอย่างมีความสุขมีความสงบมีสันติต้องการไปสู่โลกุตตรธรรมนะได้มรรคได้ผลอะไรเงี้ยก็มีธรรมะอีกลักษณะหนึ่งแต่ไม่ว่าจะธรรมะลักษณะใดนะจะอยู่กับโลกก็ต้องปฏิบัติจะพ้นโลกก็ต้องปฏิบัตินั้นธรรมะทุกข้อองค์นี้ท่านบอกนะหลวงพ่อไม่ได้บอกขนาดนั้นหรอกเราไม่ได้รอบรู้อาจารย์มหาเขียนนะท่านบอกธรรมะทั้งหมดของพระพุทธเจ้านะทุกหัวข้อเป็นไปเพื่อการปฏิบัติเพราะฉะนั้นพวกเราได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วก็ต้องเอาลงมือทำนะบางคนเขาเรียนธรรมะที่จะพ้นโลกแต่เรายังเป็นฆราวาสอยู่ไม่สนใจธรรมะที่จะอยู่กับโลกก็เรียกว่าเราทำหน้าที่ของเราไม่สมบูรณ์นะอย่างเรามีหน้าที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงภรรยาสามีเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยแล้วเราบอกว่าไม่เอาเราไม่ทำหน้าที่แล้วเราจะปฏิบัติอย่างเดียวเพื่อความพ้นทุกข์อะไรนะอันนั้นมันก็ไม่ถูกนะเมื่อเป็นฆราวาสก็ต้องทำงานทำหน้าที่ของฆราวาสปฏิบัติธรรมแบบที่ฆราวาสสมควรทำลองไปดูนะลองไปเสิร์ชหนังสือนวโกวาทนะเป็นธรรมะสำหรับฆราวาสหนังสือนี้กรมพระยาวชิรยานวโรรสนะท่านแต่งขึ้นมาให้พระเรียนเพราะว่าคนไทยแต่ก่อนผู้ชายทุกคนต้องบวชงั้นบวชแล้วก็เลยให้เรียนนะว่าสึกออกไปจะได้เอาธรรมะไปใช้จะครองเรือนให้มีความสุขจะเป็นยังไงจะอยู่ในองค์กรด้วยความสันติสุขจะทำยังไงสอนละเอียดพวกเราลองไปทำดูนะจะเอาแต่ธรรมะภาคโลกุตตระแล้วทิ้งธรรมะเบื้องต้นนะมันอยู่ยากทำยากมีผู้หญิงหลายคนนะมาปรับทุกข์กับคุณแม่บอกเนี่ยอยากปฏิบัติธรรมนะแต่ไม่ให้สามีถูกตัวเลยนะเพราะว่ากลัวจะเป็นมลทินอยากปฏิบัติก็อยู่ด้วยกันทุกวันนะแล้วมาร้องห่มร้องไห้บอกคุณแม่ว่าตอนนี้สามีไปมีผู้หญิงอื่นแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คล้ายๆมุ่งโลกุตตระนะในสภาวะที่ยังไม่พร้อมงั้นเราต้องระมัดระวังนะรู้ว่าเราเป็นอะไรเราเป็นฆราวาสหน้าที่ของฆราวาสทำอะไรบ้างย่อๆเลยนะธรรมะของฆราวาสเนี่ยถ้าย่อๆลงมาก็คือศีลคือทานศีลภาวนามีทำทานรักษาศีลภาวนาเนี่ยเป็นกรอบกว้างๆรายละเอียดมันก็มีแจกแจงเป็นหมวดเป็นหัวข้อการทำทานนะก็ต้องรู้จักทำทานทำจนล้มละลายนะไม่มีความสุขนะที่ตอนทำมีศรัทธาอยากทำระหว่างทำก็ปลื้มพอทำแล้วก็เศร้าโศกว่าไม่มีเงินจะกินข้าวไม่มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะอันนั้นจิตเศร้าหมองการที่เราจะทำบุญทำทานต้องรู้อย่างหนึ่งนะเราจะต้องมีความสุขมีบุญในสามกาละก่อนทำนะก็ต้องมีบุญนะมีความสุขระหว่างทำก็ต้องมีความสุขทำแล้วนึกถึงทีไรก็มีความสุขนี่ถ้าก่อนทำนะอยากทำมากเลยกระเฮี้ยนกระหือพอทำไปแล้วนะมานึกทีหลังโอ้ตายแล้วเอาเงินไปใช้ทำบุญทำทานหมดแล้วไม่มีเงินกินข้าวเนี่ยจิตเศร้าหมองนะหรือบางทีพวกเราปฏิบัติแบบครึ่งกลาง
ก็มีกิจกรรมเยอะเดี๋ยวก็ทอดผ้าป่าเดี๋ยวก็ทอดกฐินอะไรเงี้ยวุ่นวายกับกิจกรรมงานบุญทั้งหลายมากมายพอผ่านงานไปแล้วนะก็มานั่งนึกว่าตายแล้วจิตเราฟุ้งซ่านจิตเราเสียไปหมดแล้วแต่เลยเปิดเปิงไอ้ที่นั่งภาวนาไว้นะที่เดินจงกรมไว้เสียหายไปหมดแล้วเนี่ยจิตเศร้าหมองการกระทำนะทำความดีอย่าให้เศร้าหมองทีหลังถ้าหากระหว่างทำก่อนทำระหว่างทำจิตเราเป็นบุญแต่ทำแล้วจิตเราเศร้าหมองนะบุญอันนั้นไม่สมประกอบนะเป็นบุญที่กระพร่องกระแพร่งไม่สมบูรณ์ในสามกาละก่อนทำระหว่างทำหลังทำบุญชนิดนี้เป็นบุญที่ต่ำเตี้ยเรียดินนะแล้วไม่ใช่ว่าดีนักหนาหรอกในตำรานะบอกไว้ชัดเจนเลยทำบุญแล้วก็เศร้าหมองทีหลังนะอาจจะได้เกิดเป็นมนุษย์นะจะได้เป็นมนุษย์ได้แต่มักจะพิการนะอันนี้ไม่ได้ตำหนิคนพิการนะไม่ใช่บูลลี่แต่ว่าบอกแล้วว่านี่ตำราเขาว่าไว้อย่างนั้นหลวงพ่อไม่ยืนยันหรอกนะเพราะหลวงพ่อไม่มีญาณทัศนะมากมายถึงจะรู้สัตว์โลกทั้งโลกหมุนเวียนอย่างนั้นแต่เขาบอกไว้ชัดเจนในตำราบอกว่านะก่อนทำบุญนะแช่มชื่นระหว่างทำบุญแช่มชื่นทำแล้วจิตใจเศร้าหมองสุดท้ายนะหลังแล้วจิตใจเศร้าหมองบุญนี่เป็นบุญเล็กน้อยนะถ้าหากไม่มีบุญอื่นที่เด่นชัดกว่านี้ให้ผลตอนที่เราตายนะถ้าไม่มีบุญอื่นที่เด่นชัดกว่านี้นะไอ้บุญตัวนี้มันจะให้ผลเราเกิดมานะก็จะพิการเกิดมาแล้วก็ไม่สมประกอบทีก็พิการทีหลังจากเกิดเพราะงั้นไม่แนะนำนะเวลาจะทำทานทำบุญอะไรก็ตามเถอะทำกิจกรรมทำแล้วอย่าให้เสียใจทีหลังนะบางคนทำแล้วก็เพื่อนไม่ได้ไปทำนะเพื่อนขยันภาวนาสตาร์ทด้วยกันเริ่มต้นด้วยกันผ่านไปนานๆตัวเองทำไมไม่ดีขึ้นเพื่อนเขาดีขึ้นนะเนี่ยจิตใจเริ่มเศร้าหมองแล้วเพราะงั้นระมัดระวังนะที่เตือนแล้วเตือนอีกนะไม่อยากให้พวกเราตกต่ำลำบากเป็นคนดีแต่มันดีไม่ถึงพร้อมมันก็เป็นได้คุณได้ประโยชน์ที่เจือกับโทษอยู่เพราะงั้นจะทำทานก็ต้องรู้จักประมาณนะการรักษาศีลนะสำหรับพวกเรานั้นก็คือตั้งใจงดเว้นการทำบาปอกุศลทางกายทางวาจา5 ข้อ5 ข้อพอแล้วบางคนไปถือศีล8นะยังครองเรือนอยู่ไม่ให้สามีถูกตัวอะไรเนี้ยมาทำผิดหน้าที่นะแล้วก็เศร้าหมองทีหลังสามีหนีไปหาผู้หญิงอื่นอะไรเงี้ยงั้นจะถือศีลก็ถือให้พอดีกับตัวเราถือศีล8ได้ไหมได้แต่ไม่ได้ถือเป็นนิจศีลถือเป็นวาระเช่นครบรอบวันเกิดเราถือศีล8หรือว่าเราเกิดวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเราถือศีล8สักวันหนึ่งอะไรเงี้ยอย่างนี้ยังพอไหวถ้าถือมันทุกวันนะถ้าทำงานหนักเงี้ยโรคกระเพาะมันจะกินเอานะแล้วครอบครัวก็จะมีปัญหาเนี่ยถือศีลก็ต้องรู้จักประมาณทำทานก็ต้องรู้จักประมาณฐานะตนเองนะถือศีลก็ประมาณฐานะตนเองนะแล้วอีกตัวหนึ่งคือการภาวนาไม่ใช่แปลว่าท่องพุทโธพุทโธนะภาวนาแปลว่าเจริญอะไรนะการที่เราตั้งใจรักษาศีลแล้วศีลเราดีขึ้นนั่นก็เป็นการภาวนานะภาวนาแปลว่าทำให้เจริญขึ้นนะแล้วภาวนาอย่างที่เราเข้าใจก็คือทำสมาธิอะไรเงี้ยบางคนก็คิดว่าทำการภาวนานะต้องนั่งสมาธิต้องเดินจงกรมเสมอไปไม่จำเป็นนะ
ถ้าเรานั่งสมาธิเข้าสมาธิลึกๆไม่เป็นไม่มีครูบาอาจารย์นะไม่ควรจะไปนั่งเล่นนะอันตรายเพราะว่าการทำสมาธิส่งเดชนะมันมีกับดักมากมายกับดักเช่นเห็นนิมิตต่างๆบางทีภาวนาไปนะเห็นตัวเองเป็นโครงกระดูกขึ้นมานะตกใจกลัวนะหรือภาวนาอยู่เห็นผีโผล่ขึ้นมาจริงๆไม่มีผีหรอกจิตมันหลอนขึ้นมาแยกไม่ออกว่าอะไรของจริงของปลอมนะสติแตกนะที่เขาเรียกว่ากรรมฐานแตกธรรมแตกเพี้ยนไปเลยนะเพราะตกใจมากอะไรเงี้ยนี่ภาวนาอย่างง่ายๆที่ปลอดภัยนะไหว้พระสวดมนต์ไปนะสวดยาวๆแล้วเหนื่อยก็สวดย่อๆพุทโธธัมโมสังโฆนะว่างขึ้นมาไหร่ก็พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆบริกรรมไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็ภาวนาที่พอดีปลอดภัยบริกรรมไปเรื่อยๆปลอดภัยนะไม่ค่อยมีนิมิตทั้งหลายหรอกแต่ถ้าอย่างจะนั่งสมาธิจริงจังทำอานาปานสติอะไรเงี้ยนะมันก็เสี่ยงนิดนึงเสี่ยงตรงไหนหลวงพ่อเคยเดินมาแล้วนะแล้วเดินไปในเส้นทางที่ผิดดีว่ากลับตัวกลับใจทันตอนแรกๆหัดนั่งสมาธินะหายใจลมหายใจจะยาวนะหายใจลึกๆลงไปนะทีแรกก็หายใจเข้าก่อนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทลมก็ยาวถึงท้องน้อยพอจิตเริ่มสงบนะลมก็เริ่มตื้นขึ้นมาจะมาหยุดอยู่ที่ปลายจมูกแล้วลมมันก็ระงับไปนะกลายเป็นแสงสว่างพอมีแสงสว่างนะเราไม่มีครูบาอาจารย์ควบคุมสั่งสอนนะจิตมันก็ถลำลงไปในแสงสว่างคราวนี้อยากรู้อยากเห็นอะไรนะมันรู้มันเห็นได้สารพัดเลยนะจะดูสวรรค์ดูอะไรเงี้ยดูได้หมดนะมันเป็นนิมิตมันเป็นสวรรค์จริงหรือสวรรค์ที่จิตหลอนเนี่ยตอบไม่ถูกหรอกนะหรือเห็นผีโผล่ขึ้นมานะเห็นเทวดาโผล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นนะเห็นจริงแต่สิ่งที่ถูกเห็นนะจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะนี่พอเราเพลิดเพลินอย่างนี้มากๆนะจิตมันไม่เข้าฐานเลยจิตมันไปข้างนอกพอนั่งสมาธิทีไรนะจิตก็ออกไปข้างนอกไปดูโน้นดูนี่ไปเรื่อยๆนะถ้าเราภาวนาจนเราเข้าถึงฐานของจิตได้แน่นแฟ้นมั่นคงจริงๆนะออกรู้ออกเห็นข้างนอกไม่มีโทษนะไม่เป็นปัญหามีพระอรหันต์อยู่องค์หนึ่งนะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะที่จริงตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะท่านชอบส่งจิตออกนอกไปดูสัตว์ตัวนี้ตายแล้วมันไปเกิดที่ไหนอย่างพวกเราจะอยากรู้ใช่ไหมเพื่อนเราตายแล้วจะไปที่ไหนญาติเราตายพ่อแม่ตายจะไปอยู่ที่ไหนอะไรเนี้ยเนี่ยจิตมันอยากรู้อย่างเนี้ยองค์เนี้ยพอท่านภาวนาได้ธรรมะขั้นต้นนะคือพระอนุรุทธะนั่นแหละนะคนไทยเรียกพระอนุรุตท่านก็เที่ยวส่งจิตออกนอกนะเที่ยวดูไปเรื่อยเลยในจักรวาลเที่ยวดูไปเรื่อยสมัยนั้นยังดีว่ามีพระพุทธเจ้ามีครูบาอาจารย์มีพระอรหันต์อะไรอยู่มากมายนี่พระอนุรุตเนี่ยบุญบารมีท่านสูงนะอย่างเราถ้าไปเล่นนะบุญบารมีไม่พอเนี่ยเตลิดเลยนะคราวต่อไปก็ไม่รู้เลยที่เห็นเนี่ยคนหรือผีแยกไม่ออกนะนี่พระอนุรุตเนี่ยบุญบารมีท่านเต็มแล้วชาตินี้ยังไงท่านก็บรรลุพระอรหันต์แน่นอนท่านก็เกิดเฉลียวใจขึ้นมานะทำไมเราไม่บรรลุพระอรหันต์สักทีท่านก็ไปถามท่านสารีบุตรข้าแต่ท่านพระสารีบุตรผู้เจริญกระผมมีทิพจักษุคือมีตาทิพย์กระผมมีทิพจักษุเลิศกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายกระผมสามารถเห็นโลกธาตุตั้งพันโลกเกิดดับในเวลาครู่เดียวนะทำไมผมไม่บรรลุพระอรหันต์สักทีนะจำได้ไหมท่านถามอะไร
กับผมมีทิพจักษุเลิศกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผมเห็นโลกธาตุตั้งพันโลกเกิดดับในเวลาครู่เดียวสิ่งที่เรียกว่ากระทบโลกก็คือรูปนามท่านเห็นรูปนามนะครับเป็นพันคู่นะเกิดดับในเวลาไม่นานอย่างเห็นผู้คนมากมายนะท่านก็เห็นนะคนนี้ตายแล้วไปไหนนี่รู้หมดเลยนะรวดเร็วมากแล้วท่านก็สงสัยว่าทำไมท่านไม่บรรลุพระอรหันต์สักทีเนี่ยเป็นผลของสมาธินะได้สมาธิแล้วก็เกิดปฏิภาคนะมีแสงสว่างเกิดขึ้นก็ตามแสงออกไปรู้ไปเห็นท่านพระสารีบุตรท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าพูดสำนวนหลวงปู่ดูลก็บอกส่งจิตออกนอกแต่ท่านพระสารีบุตรท่านปัญญากล้าแก่เก่งกล้าท่านแจกแจงให้ฟังบอกท่านอนุรุตที่ท่านบอกว่าท่านมีทิพจักษุเลิศกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนี่เป็นความเซลล์จัดของท่านนะเป็นกิเลสตัวที่หนึ่งนะกูเก่งนะมีมานะที่แบบกูเก่งท่านไม่เห็นกิเลสตัวนี้นะท่านเห็นโลกธาตุตั้งพันโลกเกิดดับในเวลาครู่เดียวเห็นไหมท่านเที่ยวดูโลกธาตุตั้งพันโลกดูมันเกิดมันดับนะนั่นคือความฟุ้งซ่านของท่านนะคืออุทธัจจะเป็นกิเลสตัวที่สองที่ท่านไม่เห็นนะแล้วตรงที่ท่านสงสัยว่าทำไมผมไม่บรรลุพระอรหันต์สักทีตรงนั้นเป็นกิเลสชื่อกุกุจจะรำคาญใจปกติพอฟุ้งซ่านแล้วมันจะต่อด้วยรำคาญใจฟุ้งไปโอ้ทำไมเราไม่บรรลุพระอรหันต์สักทีนะเนี่ยท่านพระสารีบุตรท่านก็ชี้ให้ดูนะพูดประโยคสั้นๆนิดเดียวนะท่านแจกแจงกิเลสออกมาได้ทั้ง3ตัวนะข้าแต่ท่านพระสารีบุตรผู้เจริญกับผมมีทิพจักษุเลิศกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนี่กูเก่งกูเหนือคนอื่นผมเห็นโลกธาตุตั้งพันโลกเกิดดับในเวลาครู่เดียวนี่ฟุ้งซ่านมัวแต่ไปดูข้างนอกทำไมไม่ดูตัวเองนะทำไมผมไม่บรรลุพระอรหันต์สักทีนี่เป็นความหงุดหงิดใจนะเป็นความหงุดหงิดใจทำไมไม่ได้ทีวะทำไมไม่ได้ทีอย่างพวกเราภาวนาใช่ไหมนั่งสมาธิเดินจงกรมไปช่วงหนึ่งก็หงุดหงิดใจแล้วทำไมมันไม่พัฒนาเนี่ยต้องมีเสียงอย่างนี้ด้วยนะอย่างเงี้ยนะมันหงุดหงิดนะเราไม่เห็นกิเลสนะเราไม่เห็นกิเลสอันเนี้ยทำสมาธินะแล้วมันก็ออกรู้ออกเห็นอะไรเงี้ยอันตรายท่านพระอนุรุตบารมีท่านเต็มท่านก็แก้ได้ก็บรรลุพระอรหันต์พอบรรลุพระอรหันต์นะเครื่องอยู่ของท่านก็คือดูโลกธาตุดูจักรวาลทั้งหลายนั่นแหละคราวนี้ไม่มีใครว่าท่านละนะเพราะจิตท่านไม่ไหลออกไปไหนละจิตท่านกลืนเป็นอันเดียวกับความว่างนะไม่มีการเคลื่อนไปเคลื่อนมาไหลไปไหลมาต่อไปละนะท่านก็เลยเป็นเอตทัคคะนะได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าเป็นเอตทัคคะในด้านทิพจักษุเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทิพจักษุตาทิพย์เนี่ยไม่ได้แปลว่าเห็นหวยเห็นอะไรนะทิพจักษุเนี่ยก็คือเห็นว่าสัตว์ตัวนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหนตัวนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกทิพจักษุเอาของใส่กล่องไว้แล้วก็ให้ดูว่าอะไรอยู่ในกล่องเนี่ยอันนั้นก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะคำว่าทิพจักษุจริงๆจะรู้ความตายความเกิดของสัตว์ทั้งหลายดูไปแล้วก็สัตว์นี้มันเป็นไปตามกรรมของมันนะเข้าใจอย่างนี้จิตไม่ฟุ้งซ่านไม่เตลิดเปิดเปิงนี่พวกเราภาวนานะหลวงพ่อถึงพยายามเล่าให้พวกเราฟังเราไม่ได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์แล้วครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้แล้วปลอดภัยนะทุกวันนี้ไม่รู้จะหาที่ไหนหายากเต็มทีนะเพราะฉะนั้นถึงสอนหลักเอาไว้ให้แม่นๆถ้าเราภาวนาแล้วนะมันมีแสงสว่างเกิดขึ้นอย่าตามมันไปเนี่ยสอนแล้วสอนอีกทำไปนิมิตมันจะเกิดมันจะเห็นโน่นเห็นนี่เห็นจริงก็วัดได้นะเห็นไม่จริงก็ได้
บางทีตอนต้นเห็นจริงนะแล้วต่อมาพอเห็นจริงๆแล้วกิเลสเกิดนะพอกิเลสเกิดคราวนี้เห็นไม่จริงแล้วมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะชื่ออาจารย์ทองอินเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สิมอาวุโสที่สุดนะในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายแล้วตอนหลังถ้ามาเป็นเจ้าวาดวัดสันติธรรมที่เชียงใหม่อยู่ใกล้ประตูช่างเผือกนะหลวงพ่อคุ้นกับท่านนะเพราะว่าคุยธรรมะกันรู้เรื่องท่านก็เห็นจิตมันแหวกออกมานะท่านเคยเห็นจิตมันแหวกสว่างว่างออกมาเนี่ยหลวงพ่อภาวนาก็เห็นอย่างเดียวกันนั้นนะก็ได้คุยกันเข้าใจกันก็คุ้นเคยท่านเล่าให้ฟังสมัยที่ท่านออกธุดงค์ใหม่ๆนะออกมาจากหลวงปู่สิมแล้วไปธุดงค์นะท่านนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำอยู่องค์เดียวพอเช้ามาเวลาไปบิณฑบาตเนี่ยชาวบ้านชอบถามท่านไม่เห็นเลขไหมไม่เห็นไม่ได้ดูไม่เคยสนใจเรื่องเลขนะเลขคือเลขลอตเตอรี่อะนะทุกวันชาวบ้านก็ชอบถามเห็นเลขไหมฝันอะไรไหมไม่เห็นเลขไม่อะไรทั้งสิ้นนะเสร็จแล้วใจเนี่ยมันเกิดพะวงขึ้นมามันเห็นเลขมันเห็นยังไงเนาะก็นั่งสมาธินะใจมันคิดถึงมันเห็นยังไงว่าเลขนะท่านเล่าให้ฟังนะว่าท่านเห็นเลข6 ตัวนะขึ้นบนผนังถ้ำขึ้นไม่ใช่2 ตัว3 ตัวอย่างที่อื่นนะเห็นทีเดียว6 ตัวเลยช่วงนั้นลอตเตอรี่มันมี6 ตัวนะตอนหลังมันเป็น7 ตัวตอนหลังก็กลับมาเป็น6 ตัวอะไรเนี่ยหลวงพ่อไม่เคยซื้อนะลอตเตอรี่ที่ไม่ซื้อเพราะเราเรียนวิทยาศาสตร์เรารู้มันเป็นโอกาสถูกกินมากกว่าโอกาสได้เงินนะมันเป็นเรื่องป๊อปนะนี่พอท่านเห็นเลข6 ตัวพอชาวบ้านถามท่านบอก6 ตัวนะเขาหัวเราะกันทั้งหมู่บ้านเลยพระอะไรว่าให้หวยทีหนึ่งตั้ง6 ตัวนะไม่มีใครซื้อเลยนะปรากฏว่าพอลอตเตอรี่ออกรางวัลที่1เนี่ย6 ตัวเนี้ยคราวนี้ชาวบ้านถ้าแตกตื่นโถดูสิท่านอุตส่าห์ให้เราไม่ซื้อนะชาวบ้านก็เริ่มมาล้อมถ้ำท่านนะมาคอยถามท่านเห็นเลขหรือยังนะเห็นครั้งที่2นะ6 ตัวอีกแล้วถูกนะชาวบ้านไปซื้อกันรวยกันทั้งหมู่บ้านเจ้ามือเริ่มมามองแล้วอาจจะต้องเก็บแล้วนะเอาไว้ไม่ได้แล้วให้ทีละ6 ตัวนะชาวบ้านยิ่งมามากกว่าเก่าอีกนะมาทีหนึ่งหลายหมู่บ้านแล้วคราวนี้ท่านบอกตอนนั้นใจท่านมันลำพองนะใจมันทั้งเรานี่เห็นหวยแม่นมากครั้งที่3 6 ตัวปุ๊บเจ้ามือเตรียมจะฆ่าท่านอยู่แล้วนะเลยขึ้น6 ตัวชาวบ้านนะทุ่มซื้อกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะไม่ถูกสักตัวเลยนะชาวบ้านก็จะเล่นงานท่านก็กลับมาหาหลวงปู่สิมนะบอกโอ้ยหลวงปู่เล่นงานยับเยินไม่ต้องรายงานไปทำอะไรมาเนี่ยกลับมาเนี่ยโดนทันทีเลยท่านเล่าให้ฟังหลายเรื่องนะสนุกดีมีคราวหนึ่งฟังไหมมันไม่ค่อยเกี่ยวกับธรรมะเท่าไหร่เรื่องหวยเนี่ยสอนบอกว่าอย่าไปเชื่อนิมิตนิมิตเกิดนะก็แค่รู้แค่เห็นเราก็โยนทิ้งไปมีคราวหนึ่งท่านออกไปธุดงค์นะยังหนุ่มอยู่ไปอยู่ในป่าในอะไรเงี้ยจิตมันเกิดราคะขึ้นมามันห้ามไม่ได้เป็นกลไกของร่างกายนะร่างกายมีฮอร์โมนเพศอะไรเงี้ยจิตมันเกิดราคะขึ้นมาก็เห็นผู้หญิงสวยนะเกิดขึ้นแล้วผู้หญิงนั้นสวยๆนะมันกลายเป็นผีที่จริงมันเป็นผีนะมันก็จะบีบคอท่านนะท่านก็ตกใจนะไล่ยังไงก็ไม่ไปท่องบทสวดอะไรมันก็ไม่ไปนะมันบีบแรงขึ้นนะ
ท่านก็นึกถึงหลวงปู่สิมบอกหลวงปู่ช่วยลูกด้วยท่านก็เห็นภาพหลวงปู่สิมนะลอยมานั่งสมาธินะแล้วลอยมาผีมันก็หนีไปท่านก็รีบกลับมาหาหลวงปู่สิมพอมาถึงนี้บอกโดนด่าเช็ดเลยว่าออกไปภาวนาทำไมไม่ดูแลจิตตัวเองนะดีที่ผีมันไม่หักคอตายนะถ้าทำอย่างนี้ทีหลังนะอย่าปล่อยให้ผีหักคอไปเลยนะถูกท่านดูเอาหลวงปู่สิมน่าจะเก่งเรื่องพวกนี้นะรู้เยอะในเรื่องของนิมิตนะทำสมาธิเก่งเห็นไหมพอกิเลสเกิดก็สู้ไม่ไหวแล้วนะเรื่องของสมาธิอย่างเดียวเนี้ยข่มกิเลสได้เป็นครั้งเป็นคราวนะบางทีพอกิเลสแรงขึ้นมาก็สู้มันไม่ได้เหมือนกันตัวที่จะขุดรากถอนโคนกิเลสได้คือตัวปัญญานะตัวที่จะขุดรากถอนโคนกิเลสนั่นคือตัวปัญญาปัญญาเนี่ยคือการเห็นความจริงปัญญาไม่ใช่เรื่องความเฉลียวฉลาดรอบรู้อะไรนะรู้ทฤษฎีฟิสิกส์ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเนี่ยในทางศาสนาพุทธก็ไม่เรียกว่าปัญญานะปัญญาที่ดีนะก็เป็นปัญญาจากการทำวิปัสสนากรรมฐานเรียกวิปัสสนาปัญญานะการเห็นความจริงของกายการเห็นความจริงของจิตใจไปเรื่อยๆนะในส่วนก็เห็นนะขันธ์ห้ารูปคือร่างกายเนี่ยเวทนาความสุขทุกข์สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่ววิญญาณก็คือจิตคือความรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ขันธ์ห้าทั้งหมดนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เป็นปัญญาสำคัญนะถ้าฝึกอย่างนี้แล้วต่อไปเข้าสู่โลกุตระพ้นทุกข์ได้ทีนี้ถ้าจิตเราภาวนาไปเรื่อยนะเราภาวนาจิตมันเห็นท่องแท้กายนี่คือตัวทุกข์นะจิตก็จะหมดความถือมั่นในกายจิตหมดความถือมั่นในกายนะส่วนยังหนุ่มๆอยู่อย่างเงี้ยฮอร์โมนเพศมันยังทำงานต่อเนื่องอยู่ช่วงหนึ่งนะทางที่ได้ธรรมะขั้นที่สามแล้วเนี้ยบางทีความรู้สึกของราคะก็ผ่านมานะแต่จิตมันเห็นแล้วเนี่ยว่ากายนี้ไม่มีสาระแก่นสารอะไรในส่วนของจิตนะจิตมันมีปัญญาอย่างรู้อย่างหนึ่งจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์จะเห็นอย่างนี้นะเพราะงั้นเวลาราคะเกิดเนี่ยแล้วจิตทะยานไปตามราคะนะมันเห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นนะพอเห็นทุกข์เกิดขึ้นปุ๊บราคะนั้นถล่มทลายไปทันทีเลยนะไม่สามารถทำงานต่อไปได้จิตก็พ้นจากราคะไปนะมันแค่ไหวแวบมาแล้วก็ขาดสะบั้นลงไปนะแต่ถ้าบอกว่าพอจิตมีราคะเกิดขึ้นเราพิจารณาปฏิกูณอสุภะแล้วราคะหายไปอันนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะอันนั้นเป็นสมถกรรมฐานถ้าเป็นของจริงนะเพราะว่ามันราคะมันเกิดตั้งอยู่ไม่ได้นะราคะกามราคะมันตั้งอยู่ที่ไหนก็ตั้งอยู่ที่กายเนี่ยสิ่งที่เรียกว่ากายคือตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยราคะถ้ากามราคะถ้าจะตั้งก็ตั้งอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายก็ถ้าสติปัญญามันแก่รอบนะมันไม่ยึดตาหูจมูกลิ้นกายราคะก็ไม่มีที่ตั้งนะไหวสะเทือนขึ้นมาเพราะเป็นฮอร์โมนเพศมันผลักดันก็ดับทันทีเลยนะไม่ต้องพิจารณาสุภาอะไรหรอกถ้ายังต้องมีอุบายไปแก้จิตอะไรเนี่ยนะแสดงว่ายังไม่ขาดจริงนะยังต้องนั่งแก้จิตอยู่ถ้าขาดจริงนะไม่ต้องนั่งแก้แล้วนะอะไรไหวขึ้นมาก็ขาดสะบั้นตรงนั้นไปเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาภาวนานะถ้าเราเดินมาทางกายเราจะเห็นว่ากายเนี่ยเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วมันก็วางกายนะถ้าเราเดินทางจิตดูจิตมาเรื่อยๆนะพอถึงจุดตรงเนี้ยมันจะเห็นว่าจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์มีเห็นอย่างนี้นะแล้วองค์สภาวธรรมผลที่ได้มาเสมอกันเหมือนกันคือพ้นจากกามราคะและพ้นจากปฏิฆะเหมือนกันนะก็ไม่รู้จะโกรธทำไมนะเพราะโกรธแล้วจิตทุกข์อ่ะมันเห็นอย่างนี้นะมันก็ไม่เอาแล้วถ้าเราได้ยินใครพูดว่าจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์อย่าเพิ่งอนุโมทนานะอย่านึกว่าคนที่พูดอย่างนี้คือพระอรหันต์นะเพราะจิตยังมีสองอย่าง
คือจิตที่ทุกข์กับจิตที่ไม่ทุกข์อันนั้นยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมะนะถ้ารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมะจิตคือทุกข์ไม่มีจิตที่ทุกข์กับจิตไม่ทุกข์ไม่มีหรอกนะแต่ว่าธรรมะมันเป็นขั้นๆนะความรู้ความเข้าใจนะมันจะค่อยๆพัฒนาแตกต่างกันออกไปนี่พวกเราเป็นฆราวาสนะหลวงพ่อแนะนำนะท่องไปพุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็ท่องไปเวลาราคะรุนแรงก็พิจารณาปฏิกูณอสุภะอะไรก็ทำไปเถอะมันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่ตรงพิจารณาปฏิกูณอสุภะนะก็จะมีอันตรายอยู่ช่วงหนึ่งนะต้องระวังนี่เล่าให้ฟังนะเผื่อพวกเราปฏิบัติห่างครูบาอาจารย์ได้ยินหลวงพ่อบอกไว้แล้วจะได้เดินไม่อันตรายอย่างพิจารณาปฏิกูณอสุภะบางทีเห็นอะไรน่ากลัวเห็นตัวเองเน่าขึ้นมานะเหมือนเห็นผีอะไรเงี้ยตกใจนะถ้าเวลาตกใจให้รู้นะนั่นคือนิมิตนะให้ย้อนกลับมาที่จิตตนเองจิตตกใจให้รู้ว่าตกใจจำตรงนี้ไว้นะจิตตกใจให้รู้ว่าตกใจหรือเรานั่งสมาธิแล้วแสงสว่างเกิดแล้วจิตไปเห็นเทวดาจิตดีใจให้รู้ว่าดีใจอย่าทิ้งจิตตัวเองถ้าปฏิบัติแล้วทิ้งจิตตัวเองนี่อันตรายที่สุดเลยนะมันบ้าเอาง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นเราอย่าทิ้งจิตตนเองแล้วไม่พลาดหรอกนะงั้นทานนะต้องรู้จักทำอย่างฉลาดนะทำแล้วอย่าให้เศร้าหมองทีหลังศีลต้องรู้จักรักษานะตั้งใจงดเว้นบาปอกุศลให้พอดีกับสถานะของเรานะจะถือศีลแต่ก็ถือเป็นคราวๆไปถือตลอดเวลาเนี่ยอันตรายนะอยู่กับโลกลำบากนะแล้วก็ภาวนานะเอาภาวนาแบบที่ไม่ค่อยอันตรายอย่างพุทโธธัมโมสังโฆอะไรนั้นบริกรรมไปเรื่อยๆนะก็ไม่มีอันตรายมันไม่มีนิมิตอะไรนะหรือเจริญเมตตาเจริญเมตตานะเข้าถึงอัปปนาสมาธิได้นะแต่ไม่ผ่านปฏิภาคนิมิตนะอย่างเราเจริญเมตตาในใจเราเบื้องต้นอาจจะบริกรรมนะเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเนี่ยนะบริกรรมไปนะแล้วจิตมันรวมลงไปนะมันไม่ผ่านแสงสว่างนะมันพาสเข้ารูปไปเลยนะก็ทำได้ถึงอรูปชั้นที่สามนะรูปชั้นที่สามนะขึ้นไปถึงโน่นได้นะก็ไม่ค่อยอันตรายอันตรายมันจะมาทีหลังก็ต้องระวังอีกนะเนี่ยกรรมฐานนะเหมือนเดินบนปากเหวถ้าเดินตามรอยเท้าครูบาอาจารย์ไปนะท่านเดินไต่ขอบเหวไปท่านไต่มุมเนี้ยเราไต่ตามนะก็ค่อนข้างปลอดภัยถ้าไม่มีคนไต่นำมันเราไต่นะโอกาสพลาดมันก็มีต้องระมัดระวังหลวงพ่อถึงพยายามสอนในจุดที่ผิดนะต้องระวังทำสมาธิในจุดที่ผิดทั้งหลายคือเรื่องนิมิตมีทั้งนิมิตที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสทางกายหรือนิมิตเป็นความรับรู้ทางใจนะมีได้6อายตนะเลยนะนิมิตที่เกิดนิมิตเป็นรูปก็มีนะหลวงพ่อเคยเจอตอนนั้นบวชอยู่วัดชลประทานก็ขยันนะภาวนานั่งสมาธิที่วัดตอนนั้นเขาสอนพองหนอยุบหนอนะหลวงพ่อไม่เอาหลวงพ่อทำสมาธิที่เราคุ้นเคยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะก็นั่งไปเรื่อยนะทนมากปวดก็ทนเอาพอปวดมากนะก็คลายจากนั่งขัดสมาธินั้นก็เหยียดขาออกไปนะหลังก็พิงผนังหน่อยผ่อนคลายอิริยาบถหน่อยก็นิมิตนะเห็นคนหนึ่งเดินเข้ามาหานะมาถึงก็ยกมือไหว้แล้วเขาก็นวดขาให้นะรู้สึกตอนนั้นหลับตาทำสมาธิอยู่รู้สึกนะว่ามีถูกนวดกดลงไปเหมือนนิ้วโป้งกดนะลืมตาขึ้นมาดูนะเห็นขาเนี่ยนะยุบลงไปเป็นรอยนิ้วเลยนะยุบลงไปอย่างเงี้ยเขากดอยู่ประมาณ40วินาทีพอปล่อยปุ๊บเนี่ยนะขาที่เป็นเน็บอยู่หายทันทีเลยนะเราก็อะไรวะเทวดามานวดให้หรืออะไรเงี้ยแต่ไม่สนใจก็ถือว่าอันนี้คือนิมิตอันหนึ่งนะนิมิตเป็นรูปก็มีนะกระทบทางร่างกายนั่งอยู่ร้อนวูบมาเย็นวูบมาอะไรเงี้ย
นั่งอยู่เหมือนลมพัดนั่งอยู่เหมือนมดมาไต่ตัวอะไรเนี่ยนี่นิมิตทั้งหมดเลยนะอย่างนั่งสมาธิแล้วคันยิบยับเหมือนมดมาไต่อะไรเนี่ยส่วนมากเป็นเศษกรรมจากปาณาติบาตที่เคยทำมาเป็นเศษเล็กๆน้อยๆนะเศษใหญ่ๆนั้นรับไปแล้วไอ้ตัวใหญ่นะเหลือแต่เศษนิมิตเป็นรูปก็มีนะเป็นเสียงก็มีได้ยินเสียงนะเสียงจริงก็มีเสียงปลอมก็มีถ้าจิตเรายังกิเลสเยอะอย่าเชื่อนะเสียงปลอมมันเยอะกว่าเสียงจริงถ้ากิเลสเราเบาบางนะเสียงจริงมันก็เยอะกว่าเสียงปลอมถ้าไม่มีกิเลสก็เหลือแต่เสียงจริงๆจิตไม่หลอนนะนิมิตเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นนั่งอยู่ก็ได้กลิ่นดอกไม้นะอาบน้ำอยู่จากฝักบัวนะมันกลายเป็นน้ำหอมออกมาอย่างเงี้ยรู้สึกหอมฟุ้งไปหมดเลยนะอย่างนี้ก็นิมิตนะหรือนั่งอยู่ก็ได้กลิ่นซากศพนะตัวเองเหม็นตัวเองเหมือนซากศพหรือเห็นได้กลิ่นเหม็นมาจากข้างนอกอันนี้ก็นิมิตนะนิมิตกลิ่นนิมิตรสก็มีนะอย่างอาหารที่เรากินแต่ละคำเนี้ยบางทีมันมีนิมิตรสขึ้นมานะโอ้อันนี้อร่อยพิเศษเลยนะอร่อยตำราเขาก็พูดถึงแหมรสทิพย์พวกเทวดาเอารสทิพย์มาใส่เราเคยได้ยินอย่างนั้นนะเราก็นึกเนี่ยมีรสทิพย์ที่แท้แค่รสทิพย์รถทริปนะหลงอยู่ข้างถนนนั่นนะออกนอกลู่นอกทางนะงั้นนิมิตเป็นรถก็มีนะของธรรมดานะอร่อยเลยก็ได้นะนิมิตรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายนิมิตที่เกิดทางใจที่เห็นโน้นเห็นนี่รู้โน้นรู้นี่นะอย่าเชื่อถือหลักไว้ก่อนอย่าเชื่อถึงมันเป็นความจริงมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะแล้วส่วนใหญ่มันไม่ค่อยจริงหรอกนะอย่างนิมิตว่าคนนี้เคยเป็นเมียเรามาแต่ชาติปางก่อนอะไรเนี่ยกิเลสหลอกแสนสาหัสนะพังไปเยอะแล้วนักปฏิบัตินะเนี่ยคนเนี้ยเคยเป็นเมียเราคนนี้เป็นลูกเราคนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะรู้หมดเลยนะล้วนแต่ญาติวงศ์พงษาทั้งนั้นเลยนะถ้าคนไหนเราไม่ชอบคนนี้เป็นศัตรูเราแต่ชาติปางก่อนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจิตหลอนได้ง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นนิมิตทั้งหลายอย่าไปเชื่อมันให้ย้อนกลับมาที่จิตเวลานิมิตเกิดจับหลักให้แม่นนะย้อนกลับมาที่จิตตัวเองอย่างรู้สึกมีรสอร่อยผิดปกติดีใจรู้ว่าดีใจสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ว่าสงสัยเนี่ยตัดเข้ามาที่จิตตัวเองแล้วจะปลอดภัยจำหลักได้ไหมไปปฏิบัตินะถ้านิมิตใดๆเกิดนะไม่ต้องไปค้นคว้าว่าจริงหรือปลอมให้ย้อนกลับมาที่จิตตนเองนิมิตนั้นน่ะจะสลายไปหมดเลยนะเสื่อมสลายไปหมดเลยอย่างเวลาเรานั่งสมาธิอยู่แล้วเราเห็นเทวดามาเยอะแยะเงี้ยนะเราอย่าหมดไปดูเทวดาย้อนมาที่จิตนะจิตสงสัยว่าจริงหรือปลอมถ้าเราเข้าถึงจิตนะแล้วกลับย้อนออกไปดูนะอันนี้เป็นศิลปะที่เราไม่แนะนำให้ฝึกนะแต่ว่ามันออกไปรู้ถ้าเป็นนิมิตปลอมเนี้ยมันจะหายไปหมดแล้วนิมิตปลอมจะดับหมดนะในทันทีที่เราย้อนเข้ามาที่จิตตนเองเพราะฉะนั้นเวลานิมิตเกิดนะย้อนมาที่จิตตนเองก่อนนะแล้วถ้าจะต้องการรู้ข้างนอกก็ค่อยกลับออกไปรู้ถ้าเป็นของจริงก็ยังอยู่ถ้าเป็นของเก๊ก็หายหมดนะแต่ว่าไม่มีสาระอะไรรู้ว่าเทวดาจริงๆมาแล้วมันได้อะไรมันก็ได้มานะอัตตานะกูใหญ่กูเก่งเทวดายังมาไหว้กูมีแต่เรื่องกิเลสนะเพราะอย่าไปหลงนิมิตไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นให้ย้อนเข้าที่จิตตนเองไว้นี่สอนกว้างๆนะเป็นหลักพื้นฐานที่สำคัญงั้นพวกเราจะต้องเอาไปปฏิบัติธรรมะไม่ปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเรียนอย่างเดียวก็มีแต่กิเลสมากขึ้นมากขึ้นช่วยอะไรตัวเองก็ไม่ได้แล้วก็ร้ารานชาวบ้านได้ไปรู้จักทำทานนะทำทานก็ไม่ใช่แค่จ่ายเงินนะทำทานเช่นโกรธเขาก็อภัยทานไม่รู้จะโกรธทำไมโกรธแล้วจิตเราเศร้าหมองเนี่ยไม่โกรธนะหรือว่าเราโกรธใครนะเราหัดมองเขาในมุมของเขาเองทำไมคนนี้มันร้ายอย่างนี้วะถ้าเรามองพื้นฐานเขาเป็นอย่างนี้นะพื้นฐานเขาลำบากอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาขาดชีวิตเขาขาด
ความอบอุ่นอย่างนี้พอเราเข้าใจเท่านั้นนะเราอภัยได้ทันทีเลยไม่ต้องเจตนาเลยอภัยเองอัตโนมัตินะเนี่ยมีอภัยทานอภัยแล้วประกอบด้วยปัญญาของตัวเองนี่เลิศเลยนะได้บุญใหญ่บุญใดประกอบด้วยสติประกอบด้วยปัญญาเป็นบุญใหญ่บุญใดไม่มีสติปัญญากำกับไว้เป็นบุญเล็กน้อยกระพร่องกระแพร่งนะจะรักษาศีลก็ต้องรู้จักรักษาให้พอดีนะพอดีกับตัวเองจะภาวนานะถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ตัวอาศัยหลักที่เราได้ยินได้ฟังนี่แหละเอาตัวให้รอดภาวนานะหากรรมฐานสักอย่างหนึ่งเป็นเครื่องอยู่ของจิตเครื่องระลึกของสตินะเช่นพุทโธธัมโมสังโฆอะไรบริกรรมไปเรื่อยๆแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นลืมพุทโธธัมโมสังโฆรู้ทันว่าจิตหนีไปพุทโธธัมโมสังโฆแล้วจิตถลำลงไปจมลงไปนะรู้ว่าจิตจมลงไปแล้วนะจิตมันก็จะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานี่พอฝึกมากเข้นะจิตจะมีกำลังขึ้นมานะคราวนี้จะทำสมาธิอะไรจิตก็จะไม่หลงไม่ไหลง่ายๆแล้วนะเบื้องต้นก็ฝึกสมาธิที่ปลอดภัยเอาไว้ก่อนถ้าอยู่ลำพังนะถ้ามีครูบาอาจารย์ให้เราถามได้อะไรได้มันก็ไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันน่าหนักใจนะทุกวันนี้ไม่รู้จะถามใครปัญหาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นจับหลักให้แม่นปลอดภัยที่สุดกัลยาณมิตรนะไม่รู้ว่าใครเป็นกัลยาณมิตรสิ่งที่ช่วยเราได้คือโยนิโสมนสิการการแยบคายในการสังเกตตัวเองแล้วนิมิตเกิดขึ้นก็แยบคายย้อนเข้ามาที่จิตตนเองนะอย่าทิ้งจิตตนเองแล้วจะไม่พลาดนะวันนี้เทศให้ฟังพอสมควรเท่านี้นะกิเลสมันก็มีทุกคนนะมากบ้างน้อยบ้างก็ของที่เราสะสมมาเองแหละเราตามใจมันมากมันก็มีกำลังเราคอยรู้เท่าทันมันเล่ห์กลมารยาของมันก็อ่อนกำลังนะวันนี้ล้มลุกคลุกคลานไม่เป็นไรภาวนาไม่เลิกปฏิบัติไม่เลิกนะเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ชนะนะทำสงครามทีแรกกำลังยังน้อยก็ตีโฉบฉวยก่อนยังไม่ตีเมืองหลวงตีอ้อมๆไปก่อนสู้กิเลสตัวเล็กตัวน้อยไปจนกำลังเราเข้มแข็งแล้วก็เข้ามาทำลายกิเลสที่อยู่ในจิตผู้รู้ของเรานะอันนั้นยากที่สุดละเราจะพบว่าหัวหน้าโจรไม่ได้อยู่ที่อื่นนะหัวหน้าโจรอยู่ในเมืองหลวงนะอยู่ในจิตเรานี่เองก็ค่อยๆตีอ้อมเข้ามานะตีมาจากของหยาบไปสู่ของละเอียดนะต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1ใช้กายเป็นวิหารธรรมรู้ว่าหลงไปดูได้ค่อนข้างบ่อยทำสมาธิไม่ได้จิตไม่มีกำลังบางครั้งมีกำลังจะเห็นกายหายใจเข้าออกในมุมมองของไตรลักษณ์ได้เห็นจิตลึกๆไม่ยอมรับความจริงกลัวที่จะไม่ได้เกิดอีกตอนนี้ดูแลแม่ที่อายุมากสมองฝ่อหูแว่วทำให้จิตใจมีแต่ไฟโทสะเร่าร้อนตลอดทั้งวันบางครั้งหลุดทางวาจาคิดว่าถ้าตายคงต้องไปทุกขติขอคำแนะนำครับดูแลคนเจ็บคนป่วยนะต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ได้ด้วยเวลาเราดูแลคนเจ็บคนป่วยนะพิจารณาลงไปเขาอยากเจ็บเขาอยากป่วยไหมไม่มีใครอยากเจ็บอยากป่วยนะพ่อเราแม่เราที่ป่วยอะไรเนี่ยท่านก็ไม่ได้อยากเจ็บอยากป่วย
แก่เฒ่าลงมาร่างกายมันอยู่ไม่ไหวมันก็เจ็บป่วยเนี่ยพิจารณาลงไปให้เห็นว่าธรรมดาเขาต้องเจ็บเขาต้องป่วยนี่จิตที่ฝึกมาไม่ดีพอร่างกายเจ็บป่วยจิตใจเขาก็เร่าร้อนดูสิร่างกายก็เจ็บจิตใจก็เศร้าหมองนะมีแต่เรื่องน่าสงสารถัดจากนั้นนะก็น้อมจิตกลับเข้ามาหาตัวเองเห็นไหมเขาเจ็บป่วยอย่างนี้วันหนึ่งเราก็อาจจะต้องเจ็บป่วยอย่างนี้เหมือนกันถ้าเราเจ็บป่วยอย่างนี้เราอยากให้ลูกหลานให้คนดูแลเราปฏิบัติกับเรายังไงเนี่ยลองคิดกลับมาคิดนะเอาใจเขามาใส่ใจเราแม่เราเจ็บป่วยจิตใจไม่เคยฝึกไหมเขาก็ทุรนทุรายอาละวาดอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งถ้าเราเจ็บป่วยเราต้องการให้ลูกหลานเราให้คนอื่นปฏิบัติต่อเรายังไงแม่เราเขาก็ต้องการอย่างเดียวกันนั่นแหละเนี่ยให้ใจเขาใจเราอย่างนี้นะถ้าเราวางเรื่องใจเขาใจเราได้โอ้แม่เขาก็ต้องการอย่างเนี้ยต้องการให้คนดูแลอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเราเจ็บป่วยเราก็ต้องการเหมือนกันแล้วแต่เรายังได้เปรียบแม่ตรงที่เราเคยฝึกจิตมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ประมาทนะการฝึกจิตนะกว่ามันจะดีนะใช้เวลาต้องทุ่มเทเวลาเสื่อมนะเสื่อมเร็วหลวงพ่อยกตัวอย่างให้พระในวัดเนี่ยฟังพระในวัดเนี่ยช่วยกันปลูกป่าปลูกต้นไม้ที่นี่เดิมเป็นไร่มันนะจนาท่านพาพระปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆถึงขนาดป่าไม้เขาก็มาให้ที่ฝั่งโน้นเพิ่มนะให้ปลูกต้นไม้หลวงพ่อให้พวกพระดูต้นไม้นะกว่ามันจะโตสักศอกหนึ่งนะใช้เวลาตั้งนานเป็นปีเลยนะแล้วเวลามันจะถูกทำลายนะแป๊บเดียวเองอย่างปลูกต้นไม้ขึ้นมาสูง1 เมตรแล้วนะแล้วมันมีหญ้าอยู่ใกล้ๆคนงานเข้าไปตัดหญ้ามองไม่เห็นต้นไม้ก็ตัดต้นไม้ไปด้วยเริ่มนับ1อีกแล้วเดี๋ยวต้องปลูกมันใหม่เพราะงั้นเวลาจิตนี่ก็เหมือนกันกว่ามันจะพัฒนานะใช้เวลาแต่เวลาเสื่อมเนี่ยเสื่อมเร็วมากเลยเหมือนต้นไม้ปลูกตั้งเป็นปีๆเวลาตัดนะแป๊บเดียวพริบตาเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทนะต้องไม่ประมาททำหน้าที่ของเราให้ดีแล้วก็เอาความเจ็บป่วยของพ่อของแม่นะมาเป็นเครื่องสอนใจเราเขาเจ็บป่วยเขาทุกข์ไหมเขาทุกข์วันหนึ่งเราอาจจะเป็นอย่างเขาเขาทุกข์แล้วจิตใจเขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยวแต่เราทุกข์แล้วจิตใจเรายังมีที่ยึดเหนี่ยวนะเนี่ยค่อยๆฝึกตัวเองนะอย่าให้ธรรมะเสียอะไรก็ตามเถอะอย่าให้ธรรมะของเราเสียไปการที่ดูแลพ่อแม่นั้นเป็นบุญใหญ่นะแล้วถ้ารู้จักวางใจให้ถูกมันก็คือการเห็นบทเรียนของชีวิตที่ดีที่สุดอันหนึ่งเลยตอนเราไม่สบายเด็กๆพ่อแม่ไม่เคยบ่นเลยนะรถฉี่รถอะไรก็ไม่บ่นเลยเราร้องไห้โยเยอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ไม่บ่นพอถึงวาระนี้นะใจเราไม่ยอมรับแล้วเรารู้สึกพ่อแม่โยเยอะไรเงี้ยเนี่ยมองย้อนกลับข้างนะเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราจะรู้เลยแม่ก็ไม่ได้เป็นอยากเป็นอย่างนี้แต่มันถึงเวลาธาตุขันธ์มันเป็นก็ต้องเป็นนะร่างกายลำบากจิตใจลำบากนะเราเห็นบทเรียนต่อไปร่างกายเราก็อาจจะลำบากอย่างเนี้ยแต่จิตใจเราจะต้องไม่ลำบากมีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไว้เบอร์ 2 ปฏิบัติในรูปดีปฏิบัติในรูปแบบโดยรู้สึกที่กายมีจิตเผลอและเพ่งบ้างถ้าจิตหลงนานหรือเจอเหตุการณ์ที่โทสะแรงเช่นขับรถจะระลึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุของโลกเพื่อถอยออกมา
และคิดเยอะกว่าจะเข้าใจการปฏิบัติใช้เวลานาน หากมีสิ่งใดควรปรับปรุงเพิ่มเติมขอหลวงพ่อเมตตาด้วยค่ะไม่ต้องปรับปรุงนะแต่ทำต่อไปอีกที่ปฏิบัติเนี่ยถูกเป๊ะเลยนะจิตตั้งมั่นถึงฐานจิตมีกำลังเรียบร้อยแล้วนะจิตชนิดนี้แหละพร้อมที่จะเจริญปัญญานะอย่างตรงที่เราขับรถนะโทสะเกิดเรามีสติปุ๊บจะดับปั๊บเลยแต่บางทีกิเลสมันแรงนะดูปุ๊บไม่ดับอ่ะไม่ดับก็ต้องพิจารณาช่วยตรงที่เราคิดพิจารณาช่วยนะอันนั้นเป็นสมถกรรมฐานตรงที่เรามีสติรู้ปั๊บดับปั๊บอันนั้นเราเจริญปัญญาทำวิปัสสนาตรงที่เราช่วยมันคิดนั้นเป็นสมถกรรมฐานตอนไหนสู้ด้วยวิปัสสนาได้เราก็สู้ตอนไหนวิปัสสนาไม่ไหวก็ใช้สมถะอันนั้นถูกแล้วนะไม่ใช่วิปัสสนาลูกเดียวเลยไม่เอาสมถะอันนั้นไม่เก่งอ่ะมันคล้ายๆเราจะทำงานสักอย่างหนึ่งนะเราต้องมีเครื่องมือหลายอย่างนะถึงเวลานี้หยิบอันนี้ขึ้นมาถึงเวลานี้หยิบอันนี้ขึ้นมาใช้นะได้รอบตัวเลยคล่องแคล่วว่องไวเบอร์สองภาวนาดีมากๆเลยนะดีน้อยคนนะที่จะทำมาถึงจุดนี้ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าทอดทิ้งการปฏิบัตินะมันไม่ไกลเกินเอื้อมหรอกธรรมะดีทำถูกแล้วไม่ต้องแก้ไขอะไรนะรู้ลงปัจจุบันไปเรื่อยๆดูธาตุดูขันธ์มันทำงานไปนะโลกนี้ไม่มีตัวเราไม่ใช่คิดนะรู้สึกเอาเบอร์สามทำในรูปแบบใช้วิธีรู้สึกถึงร่างกายที่หายใจมีใจเป็นคนดูพออารมณ์แช่นิ่งจะทำให้รู้สึกตัวเช่นยิ้มเพราะกลัวติดสมาธิแต่คิดว่าตนเองน่าจะสติและสมาธิอ่อนไปไม่แน่ใจว่าทำผิดถูกเช่นไรคะทำมันก็ดีนะไม่ผิดอะไรหรอกแต่เราต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอย่างขนาดนี้เราไปสร้างภพขึ้นมาภพหนึ่งรู้สึกไหมจิตใจเราขนาดนี้ไม่ธรรมดาอันนี้ดูออกไหมคิดถึงจิตใจตอนที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะตอนที่ยังปฏิบัติไม่เป็นจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้นะเวลาเรามาลงมือปฏิบัตินะอย่าน้อมจิตให้มันค้างนิ่งๆอยู่กลางอากาศแบบนี้นะปล่อยให้มันทำงานให้ได้แล้วมีสติตามระลึกนะลดลงมาอีกนิดนึงถอยลงมาอย่าไปอยู่บนฟ้าหายใจอย่างนี้หายใจแล้วรู้สึกตัวหายใจแล้วรู้สึกตัวไปนะอย่าให้จิตไปค้างข้างบนจำตรงนี้ได้ไหมมันไม่เหมือนกับทีแรกเห็นความต่างไหมไอ้ที่ทำทีแรกไปค้างไว้เฉยๆอันนั้นไม่ดีนะไม่ดีเดี๋ยวเคยตัวแล้วแก้ยากถอยลงมานะธรรมดาหายใจไปเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูไม่ดันจิตขึ้นไปอยู่กลางอากาศดูธรรมดาอย่างนี้ดูไปเรื่อยๆนะถ้าจิตสงบเขาก็สงบของเขาเองเราไม่ได้ไปแต่งมันขึ้นมาตรงนี้แหละนะรู้สึกอย่างนี้นะตัวนี้เราถึงจะเดินปัญญาได้นะถ้าดันไว้กลางอากาศอย่างตะกี้ไม่เดินปัญญาหรอกเฉยๆเบอร์สี่ระหว่างวันเผลอบ่อยส่วนใหญ่ปฏิบัติในช่วงเย็นด้วยการเดินและนั่งสมาธิก่อนนอนและหลังตื่นนอนราว30 นาทีทุกวันมีสภาวะที่ต่างกันบางวันเมื่อเห็นความคิดเหมือนมีสภาวะหน่วงสว่างโล่งขยายใหญ่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสงบและมีสรุปด้วยว่าคิดอะไรรู้สึกยังติดเพ่งขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะอย่าทิ้งสตินะจะหายใจไปก็มีสติจิตจะรวมก็มีสตินะอย่าทิ้งสติ
รู้ความเปลี่ยนแปลงของมันไปไม่เคลิ้มไม่เผลอขาดสติไม่ดีนะรู้สึกร่างกายไหมร่างกายนั่งอยู่รู้สึกร่างกายหายใจรู้สึกเวลารู้สึกร่างกายนะสังเกตไหมจิตเรามันปรับลงมานิดนึงตรงนี้ดีนะส่วนที่ทำอยู่มันไปแต่งให้จิตไปอยู่ในภพนิ่งๆนะอันนั้นเสียเวลาถอยลงมาเห็นร่างกายหายใจรู้สึกอย่างนี้นะตรงนี้มันจะมีข้อต้องระวังคือมันจะฟุ้งซ่านง่ายหัดใหม่ๆมันจะฟุ้งเราก็ฝึกของเราไปเรื่อยๆแล้วต่อไปไม่ฟุ้งหรอกแต่ถ้าเรากลัวฟุ้งแล้วเราดันจิตขึ้นไปค้างนิ่งๆนะเหมือนกับไม่ฟุ้งนะแต่ไปต่อไม่ได้นะมันเป็นทางตันเนี่ยตรงนี้ถูกนะตัวนี้จิตไหลไปคิดรู้ว่าจิตไหลไปคิดเห็นไหมพอเราอยู่ตรงนี้นะจิตทำงานอะไรนะเราก็เห็นจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้แล้วเวลามันรวมมันก็รวมของมันเองเห็นไหมจิตมันเคลื่อนออกไปรู้ว่ามันเคลื่อนออกไปดีกว่านิ่งเฉยๆอยู่นะอย่าให้จิตติดเฉยเบอร์ 5เบอร์ 5ฝึกสติขยับตัวแล้วรู้ทันจิตบางครั้งขยับตัวแล้วเกิดปิติจึงใช้ฝึกในชีวิตประจำวันเห็นความคิดแยกออกลักษณะจิตแปลกไปจากเดิมเกรงว่าจะเป็นสมถะกราบขอคำแนะนำครับไม่เป็นหรอกนะยังไม่ได้ติดสมาธินะมันเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยแต่มันยังฟุ้งไปนิดนึงด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นในรูปแบบยังจำเป็นนะต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่จิตหนีเรารู้จิตถลำไปเพ่งเรารู้เนี่ยต้องฝึกไปเรื่อยๆไม่เลิกนะตลอดสายของการปฏิบัติเราจะไม่ทิ้งหลักข้อนี้เลยต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่จิตหนีไปคิดเรารู้จิตไปเพ่งเรารู้นะไม่งั้นจิตมันจะไม่มีแรงนะฟุ้งๆไปจิตหนีไปคิดรู้ไหมยิ้มสิยิ้มหวานๆเห็นร่างกายยิ้มไหมพยักหน้าสิเห็นร่างกายพยักหน้าไหมเห็นด้วยจิตปกตินะจิตตัวนี้แน่นไปแค่จิตปกติจิตปกติไม่มีน้ำหนักนะจิตที่มีน้ำหนักไม่ใช่จิตปกติเบอร์ 5รู้สึกไหมจิตเรายังมีน้ำหนักอยู่มีน้ำหนักเพราะเราไปทำมันขึ้นมานะงั้นทำกรรมฐานนะจิตหนีไปเรารู้จิตไปเพ่งเรารู้ไม่ได้ไปฝึกให้มันนิ่งฝึกให้มันดีฝึกให้มันฉลาดนะไม่เอาอะไรเลยนะเอาการรู้พฤติกรรมของจิตใจในปัจจุบันไปนะดูปัจจุบันไปเรื่อยๆไม่ไปแต่งมันอย่าไปแทรกแซงเบอร์ 6เบอร์ 6โดยรวมรู้สึกว่าการภาวนาก้าวหน้าขึ้นมีสมาธิมากขึ้นและเข้าใจว่ามีปัญญาเห็นจิตทำงานเองบ้างบางขณะความเป็นตุ่มรั่วยังคงมีแต่น้อยลงเรื่อยๆในรูปแบบใช้การนั่งสมาธิเป็นหลักเข้าใจผิดถูกเช่นไรครับเอาเบอร์ 5ก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดที่ทำอยู่ใช้ได้นะที่หลวงพ่อสอนเนี่ยเพื่อจะไปข้างหน้าต่อไปไม่ใช่ว่าต้องไปนั่งแก้ของที่กำลังทำอยู่นะที่ทำอยู่นะดีขึ้นตั้งเยอะแล้วนะแต่ว่าให้มีเครื่องอยู่ไว้รู้ทันจิตเรื่อยๆมันจะได้พัฒนามากกว่านี้นะอย่าน้อมจิตอย่างนี้อย่างนี้เป็นการน้อมจิตให้นิ่งอย่าไปแต่งถ้าน้อมปุ๊บจิตจะหนักเบอร์ 6ก็ใช้ได้นะแต่ขณะนี้บังคับจิตอยู่นิดนึงรู้สึกไหมจิตมันมีน้ำหนักขึ้นมานะ
ถ้าไม่มีน้ำหนักให้รู้ทันเลยเนี่ยเราไปหลงแทรกแซงมันแล้วล่ะแล้วเราก็รู้เราไม่แทรกแซงรู้อย่างที่จิตใจมันเป็นไม่ไปแทรกแซงจิตใจอย่าน้อมจิตอย่างนั้นอันนั้นจะน้อมจิตเข้าหาความเคลิ้มนะมีสติไม่น้อมส่วนจิตจะรวมนะมันรวมเองนะมันไม่ได้เคลิ้มแบบขาดสติไม่ได้เคลิ้มเหมือนคนติดยาพวกทำสมาธิผิดมันจะเคลิ้มแบบคนติดยานะเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวนะถ้าเรามีสติไว้นะดีเบอร์ 7เบอร์ 7ในรูปแบบใช้การเดินรู้สึกเป็นหลักเพราะนั่งแล้วเคลิ้มในชีวิตประจำวันอยู่กับร่างกายและพุทโธแต่ก็ยังหลงบ่อยรู้ตัวว่าขาดสมาธิจึงเน้นการฝึกรู้สึกตัวให้ได้เนืองๆโดยรวมคิดว่ามีความเข้าใจในการปฏิบัติมากขึ้นแต่บางครั้งก็เกิดงงว่าทำถูกทางหรือไม่ขอหลวงพ่อแนะนำค่ะทำถูกนะส่วนในเรื่องงงห้ามไม่ได้มันงงทุกคนนะพระอนาคายังงงเลยนะที่ทำอยู่นี่ถูกเปล่าอ่ะนะบางทีงงนะงงแล้วทำไงไม่ต้องหาคำตอบกล้าหน่อยงงรู้ว่างงมันก็เป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปถ้างงแล้วเราแสวงหาคำตอบนั้นเราเสียท่ามารแล้วเราถูกมารหลอกแล้วมารตัวนี้ชื่ออาภิสังขารมารนะหลอกให้เราฟุ้งไม่ต้องคิดหาคำตอบมันงงรู้ว่างงแล้วจบตรงนั้นเลยแล้วภาวนาของเราต่อไปนะกำลังของจิตยังไม่ค่อยพอนะจิตดีขึ้นแต่ว่ามันยังกำลังมันยังไม่เต็มนะทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเบอร์ 1ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยรู้สึกไหมใจมันคลายออกไปเยอะแล้วเมื่อกี้มันจมอยู่กับโทสะอันนี้จิตมันถอนตัวออกมาได้แล้วเบอร์ 8เดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันเห็นความคิดผุดขึ้นมาตลอดหลงรู้ตลอดทั้งวันหลงสั้นลงเห็นร่างกายหายใจได้เองเห็นความหงุดหงิดอิจฉาตระหนี่ขี้เกียจได้บ่อยอยากปฏิบัติอยากดีมีความจงใจในการปฏิบัติคิดว่าตัวเองติดเพ่งจนปวดจมูกถึงเบ้าตาขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยครับที่ปฏิบัติมาถูกต้องทั้งหมดเลยนะมันร่างกายเป็นยังไงจิตใจเป็นยังไงรู้ไปอย่างนั้นแหละไม่ต้องแสวงหาอะไรมากมายนะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะจับหลักอันนี้แล้วก็ไปได้แล้วล่ะที่ปฏิบัตินั้นดีมากๆเลยนะใช้ได้ตรงนี้ไม่ดีตรงนี้สร้างภพของนักปฏิบัติขึ้นมารู้สึกไหมมันขยับจิตปุ๊บเข้ามาอย่างเงี้ยนะแล้วมันจะแน่นๆนะอย่าไปรั้งจิตเข้ามาถ้ารั้งจิตเข้ามามันจะมีน้ำหนักเกิดขึ้นไม่ต้องเที่ยวแสวงหาอยู่กับปัจจุบันไปพุทโธพุทโธไปก็ได้นะไม่ต้องค้นคว้าอะไรเนี่ยจิตที่ดีคือจิตตรงนี้นะพอเราอยู่ตรงนี้พอสมควรแล้วต่อไปจิตมันขยับขยื่นเคลื่อนไหวยังไงเราก็เห็นหมดนะร่างกายเคลื่อนไหวยังไงมันก็เห็นหมดนะจิตมันจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูไม่ได้เจตนาให้จิตตั้งมั่นถ้าเจตนาให้จิตจะหนักนะไม่ใช่ผู้รู้ผู้ดูอย่าแต่งจิตดูจิตอย่างที่จิตเป็นอย่าไปปรุงแต่งจิตของเบอร์ 8ก็จำไว้คำหนึ่งนะอย่าไปปรุงแต่งจิตนะให้รู้จิตอย่างที่จิตเป็นนะที่ทำน่ะดีนะตรงนี้มันละเอียดมากแล้วนะภาวนามาได้ถึงจุดที่มันละเอียดแล้วถ้าเรารู้ทันความปรุงแต่งของจิตได้จะพัฒนาไปได้อีก
บางทีบางคนภาวนาเก่งนะแล้วจิตไปติดอารมณ์อยู่พอจิตติดอารมณ์ก็พยายามแก้นะ2 วัน3 วัน4 วันอะไรก็แก้ที่จริงง่ายนิดเดียวติดอารมณ์ก็อย่าไปจับมันวางมันไปเฉยๆเลยง่ายๆเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องแก้ของเก่าเท่านี้นะอันนี้การปฏิบัติฟังแล้วต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้อะไรหรอกนะเราก็ไม่พัฒนาด้วยถ้าปฏิบัติไปเรื่อยๆนะจิตเราก็สูงขึ้นเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆรู้สึกไหมจิตมันพัฒนาขึ้นนะเห็นไหมมันต้องอย่างนี้นะมีภารกิจก็ทำหมดภารกิจที่จำเป็นแล้วเหลือเรื่องไม่จำเป็นไม่เอาแล้วย้อนกลับมาที่ตัวเองแล้วนะนี่จะไปต่อได้ถ้าจิตใจเราฟุ้งซ่านนะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ฟุ้งซ่านวุ่นวายไม่จำเป็นเราก็เนิ่นช้ามีธรรมะหมวดหนึ่งชื่อปปัญจธรรมคือธรรมะที่ทำให้เนิ่นช้าตัณหามานะทิฏฐิ3 ตัวทำให้เนิ่นช้าอยากโน้นอยากนี้นะเนิ่นช้ามานะอยากเด่นอยากดังอยากใหญ่ทิฏฐิเจ้าความคิดเจ้าความเห็นตัวเนี้ย3 ตัวเนี้ยใครมี3 ตัวแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็แย่แล้วถ้าผ่าน3 ตัวนี้ได้ตัณหามานะทิฏฐิอะไรพวกนี้ก็จะไปได้ราบรื่นวันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะเกินไป5 นาทีเดี๋ยวมันกระทบผู้ช่วยสอนเขา